รที่ปลุกฉันให้ตื่นตอนเช้าทุกวันใครจัดอาหารเตรียมชุดทำงานไว้ให้ใครเล่าคอยเตือนวันนี้อย่าลืมอะไรคอยส่งยิ้มให้ทุกเช้าใครที่คอยถามเที่ยงแล้วกินข้าวหรือยังถ้าไม่ได้ฟังเสียงเธอวันไหนมันเหงาใครเล่าโทรตามวันนี้ทำโอหรือเปล่าเย็นนี้อยากกินอะไร